ด้วยภาพที่เป็น Memory Band Vintage มันอาจจะแบบมีแต่ของที่แบบสวยๆหายากแต่ว่าตัวอื่นๆที่เราทำออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไม่ได้ Vintage ขนาดนั้นแต่จะมีกลิ่นอายของความเป็นเอกลักษณ์มากกว่าของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่ผมพยายามเริ่มมาที่ร้านเองอ่ะเราค่อนข้างที่จะหลากหลายคือผมเองเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลในเสื้อผ้าเหล่านี้แต่ว่าเราไม่ได้แบบไปตั้งกรอบให้มันว่าจริงๆจะต้องแค่อเมริกันหรือว่าจะแค่ยุโรปอะไรเงี้ยดังนั้นแล้วที่ร้านน่ะผมว่ามันเลยกลายเป็นความหลากหลายมากกว่าที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอเมริกันฝั่งของยุโรปฝั่งของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยของเก่าๆมากมายเหล่านี้ล้วนแต่น่าค้นหายินดีต้อนรับทุกคนเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเข้าสู่ช่อง The Decorum Menswear Channel นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเอพิโซดที่ผมอยากจะสลับกันบ้างในสิ่งที่เราพูดเป็นประจำอยู่แล้วนะก็เลยออกมาเป็นฟิลทริปแล้วก็มาทำกับอีกช็อปหนึ่งแล้วกันที่เป็นร้านวินเทจที่มีชื่อเสียงแล้วก็คิดว่าหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วแนะนำตัวก่อนดีกว่าผมว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมเต่า Memory Band นะฮะก็เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะฮะจริงๆเราก็ทำที่นี่มาประมาณ8 ปีแล้วครับครับผมธุรกิจนี้ก็เกิดขึ้นจากความชอบส่วนตัวนั่นแหละเริ่มจากค่อยๆซื้อทีละนิดแล้วก็เทรดแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนเป็นร้านปัจจุบันนะคำว่าวินเทจเนี่ยมันเป็นสิ่งของต่างๆนะที่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ยที่ถูกผลิตในอดีตและไม่ถูกผลิตซ้ำผมว่าอันนั้นคือความหมายของคำว่าวินเทจของผมความเอกลักษณ์ความที่แบบไม่สามารถย้อนเวลากลับไปผลิตได้ผมว่าอันนี้ทำให้คำว่าวินเทจมันน่าสนใจมันน่าค้นหาในส่วนตัวของคาแรคเตอร์ของร้าน Memory Brands เนี่ยวินเทจเนี่ยโฟกัสในด้านวินเทจของเสื้อผ้าแบบสไตล์ไหนเอาแบบว่าที่น้องเต่าชอบดีกว่ามันจะมีหลักๆมีสไตล์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ช่วงครับเมื่ออย่างทริปล่าสุดที่ผมไปฝรั่งเศสเองเนี่ยมันก็จะมีของยุโรปมาได้เยอะอะไรเงี้ยอย่างช่วงต้นปีจะเป็นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะมีหลากหลายมากกว่าครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเบสอาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์ความเป็นเอกลักษณ์ความไม่ซ้ำมากกว่าครับครับผมจุดเริ่มต้นของตัวร้าน Memory Brands เนี่ยมันเริ่มต้นจากตอนไหนแล้วก็ความสนใจแรกๆในครั้งแรกที่ทำให้สู่เนี่ยวงการเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยมันคืออะไรโอเคฮะถ้างั้นต้องย้อนกลับไปสักประมาณ8 ปีก่อนหน้านี้ครับก็ช่วงแรกๆที่ผมก็เป็นแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบเริ่มที่จะแต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะทำงานประจำทำงานออฟฟิศก็อาจจะใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงชิโนอะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งได้ไปตลาดนัดรถไฟรัชดาเทรนด์มาร์เก็ตก็ไปเจอร้านพี่มณะพี่ณะเดโลกาก็เป็นความบังเอิญเหมือนกันที่แบบได้เข้าไปในร้านแล้วแบบเราเข้าไปเจอกับตัวเฟรนด์เบิร์ดตัวหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเสื้ออะไรที่มันมีโทนสีที่มันเป็นเอกลักษณ์นั่นคือชิ้นแรกที่เราได้เริ่มรู้จักกับเสื้อผ้าวินเทจแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้และพัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เรามีหน้าร้านอะไรเงี้ยอ๋อครับถามน้องเต๋าหน่อยดีกว่าช่วยอธิบายหน่อยว่าหลักๆของ French workwear หรือว่าเป็นมอลวินเทจแจ็คเก็ตนี่มันเป็นยังไงบ้างจริงๆ French workwear เนี่ยเอกลักษณ์ก็คือ3กระเป๋าครับจะเป็นเสื้อ workwear ที่มี3กระเป๋าบางครั้งอาจจะเห็นกระเป๋าอยู่ด้านหน้าบ้างบางครั้งอาจจะอยู่ด้านในบ้างแล้วก็เรื่องของโทนสีฮะโทนสีที่เป็นสีน้ำเงินที่แบบสามารถบ่งบอกได้เลยว่านี่คือ French แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตัวไหนสวยขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมีคอที่เป็นคอบัวหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วกับพวกกางเกงพวก French มันจะมีตัวไหนบ้างที่เป็นที่เขานิยมกันเนี่ยครับจริงๆ French ก็จะเป็นโทนใช่ครับจะเป็นโทนสีเดียวกันเลยฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นปีที่ลึกหน่อยก็อาจจะแบบไม่มีตัวที่ใส่เข็มขัดอะไรเงี้ยก็จะมีแบบบัคเกิลแบ็กด้านหลังอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เราอาจจะคุยหรือว่าดูพวกเสื้อผ้าที่เป็นพวก French vintage แล้วกันอาจจะเป็นไปได้ก็จับพวกแจ็คเก็ตพวกเวิร์กแจ็คเก็ตช็อตแจ็คเก็ตแล้วก็หลายๆคนทางออเดียนส์บางคนน่าจะสนใจเหมือนกันแล้วก็เป็นการ educate คนที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับก็จริงๆผ้าเนี่ยมันจะมีหลายประเภทครับพี่กายมันจะมีทั้งฝั่งของคอตตอนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นผ้าลักษณะเหมือนผ้าคอตตอนธรรมดาครับผมครับแล้วก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งคือผ้าโมสกินครับโมสกินที่เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนผ้าโมสกินจริงๆถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าเหมือนตัวตุ่นอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีผ้าจะมีลักษณะของความมันวาวจริงๆในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยผ้าโมสกินใช้เปรียบเทียบเหมือนฝั่งยีนของฝั่งอเมริกัน
ครับเหมือนต้องการที่จะมีความคงทนมากขึ้นครับแต่ด้วยเอกลักษณ์ของผ้าเนี่ยมันเลยทำให้มันเป็นเอกลักษณ์พิเศษที่ทำออกมาแล้วมันใส่ออกมาแล้วมันจะดูแตกต่างจากฝั่งคอตตอนครับผมครับนอกจากโมสกินแล้วเนี่ยก็จะมีตัวลินินอีกตัวหนึ่งอะที่เป็นผ้าก็จะมีหลักๆ ก็จะมีประมาณ3 material ที่เขาใช้แต่ว่าจริงออริจินอลส่วนมากจริงถ้าเป็นเก่าๆก็คือโมสกินก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างคลาสสิกกว่าหรือเปล่าครับจริงๆคลาสสิกกว่าใช่ครับแต่ว่าเราไม่ได้แบบแยกปีจากผ้าเพราะว่าในช่วงที่พัฒนาช่วงปีที่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่น50-60หรือปัจจุบันเองก็ยังมีผ้าโมสกินอยู่แต่เพียงแต่ว่าลักษณะของการใช้งานมันถูกแตกต่างออกไปการใช้งานของผ้าโมสกินอย่างที่บอกไปเมื่อก่อนคือเขาใช้ด้วยความคงทนแต่ว่าด้วยลักษณะงานที่เปลี่ยนไปด้วยวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปปัจจุบันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เสื้อผ้าที่มีความคงทนสูงขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ความนิยมอาจจะน้อยลงมันก็เลยพัฒนาเป็นแฟชั่นมากกว่าฮะกางเกงก็จะมีโทนสีที่ใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันเลยครับกับตัวแจ็คเก็ตแต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็จะเหมือนเป็นกางเกงเพลนปกติเป็นกางเกงเวิร์กปกติอะไรเงี้ยที่แบบอาจจะมีกระเป๋าที่ใส่เครื่องมือต่างๆอาจจะแบบบางตัวจะแบบมีดับเบิลผ้าให้มีความคงทนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นมากกว่าบางตัวอาจจะมีจีบด้านหน้าก็แล้วแต่แบรนด์ในช่วงนั้นว่าจะดีไซน์ออกมาประมาณไหนแต่ว่าหลักๆคือสีครับสีใช่ไหมครับเป็นสีอย่างเงี้ยนะใช่ครับใช่ครับบางครั้งก็อาจจะเห็นสีที่เป็นโทนฟ้าที่อ่อนมาหน่อยครับก็จะเป็นโทนประมาณนี้ครับแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเฟรนช์เฟิร์กอ่ะคือตอนที่เราใช้ไปแล้วมากกว่าคือพอมันถอดสีมันก็จะมีพาติน่าที่สวยก็คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆกับยีนนะครับที่แบบมันจะมีการเฟดอะไรเงี้ยแต่ฝั่งของฝรั่งเศสเองเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งมากกว่าครับผมครับถ้าเกิดเฟดสวยๆของพวกเฟรนช์เวิร์กแวร์มันดูตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยคือส่วนมากคือจริงๆถ้าในมุมแล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนชอบแต่ว่าเหมือนถ้าตัวที่สวยๆจริงๆอ่ะจะเป็นลักษณะเหมือนการแพทช์มากกว่าเหมือนการแบบซ่อมการใช้งานหนักจริงๆเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูตัวนึงนะยกตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็คือเป็น French Black Moleskin ที่แบบผ่านการใช้งานหนักมาจริงๆก็จะมีการแพทช์มีการซ่อมต่างๆนานาที่แบบว่ามันเกิดการใช้งานจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้คือเฟสที่สวยคือลักษณะการใช้งานมาหนักที่สวยครับก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แบบจะเป็นวันbyวันจริงๆเลยนะคือมีการซ่อมจริงด้วยซ่อมที่ตั้งใจทำแพทช์เวิร์กครับคือจริงๆผมว่าในแต่ละประเทศมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับของฝรั่งเศสเองก็จะมีเป็นความฝรั่งเศสสูงก็จะมีความวิจิตรความแบบศิลปินมีความเป็นอาร์ติสต์ในนั้นครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยฮะมันก็จะถูกแฝงเข้าไปเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นคอการตัดเย็บต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ของไอเทมฝั่งฝรั่งเศสเองแต่ว่าในแต่ละประเทศก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันมากมายฮะถ้าเกิดมันเป็นแบบพวกFrench military อย่างเงี้ยมันมีตัวไหนที่เป็นได้รับความนิยมบ้างอะไรเงี้ยคือจริงๆ French military เนี่ยก็จะเป็นฝั่งของ M47 ครับ M47 ที่แบบเป็นกางเกงทหารคาร์โก้ที่เป็นลักษณะเหมือนทรงใหญ่หน่อยเลยฮะอันนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยครับช่วงนี้จะมีตัว French coat สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้จริงๆผมได้มาจากทริปทริปซื้อของที่ยุโรปเหมือนกันนะแต่ว่าโชคดีที่ผมได้เป็นเดสต็อกมาเลยฮะตั้งแต่ปี 1950 แบบไม่เคยใช้งานมาเลยครับตัวนี้ M35 ครับ M35 เป็นฝรั่งเศสความหายากของตัวนี้คือผ้าครับที่เป็นลินินเพราะว่าปกติผ้าลินินเนี่ยจะถูกผลิตในช่วงแรกๆแค่ไม่กี่ปีครับก่อนที่จะพัฒนาเป็นแคนวาสครับผมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรไอเทมครับที่จะถูกนำไปขายที่งานเดอะคอลัมน์ที่เราได้แต่จริงๆตัวนี้พอมันไม่ใช่แคนวาสมันเป็นลินินมันใส่ง่ายขึ้นครับมันทำให้แบบน้ำหนักเบาลงแล้วก็ความหนาอากาศก็ถูกผมว่ามันใส่ได้แล้วก็ practical กับการไปเที่ยวในหลายๆที่นะอย่างเงี้ยเพราะว่าจะใช้หนักบางทีผมว่าจริงๆก็อาจจะไม่ใช่สำหรับคนทุกคนแล้วกันอะไรเงี้ยครับผมก็ในรอบนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะมีจัดงานด้วยกันแหละเป็น pop up แล้วก็เป็น special selection ที่เราเหมือนกับให้น้องเต๋าเขา select มาเพื่อมาวางไว้ที่เดคอรัมเราแล้วก็ให้เหมือนกับแฟนๆของร้านเราได้มาดูแล้วก็ได้ลอง experienceสไตล์นึงแล้วกันซึ่งก็ฉีกมาจากร้านเดคอรัมด้วยอะไรเงี้ยมันก็ได้ exchange กันทั้งกลุ่มคน2กลุ่มเข้ามา mix ด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับผมทีนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นน้ำจิ้มหน่อยเป็นแบบเป็นเทสเตอร์ให้กับคนดูของทางช่องเราด้วยนะครับผมว่ามีไอเทมอะไรบ้างที่กะว่าจะมาดิสเพลย์ที่งานของเราแล้วกัน Rebrand X Decorum ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับได้ครับก็
ก็จะมีแบบ dish pad อืม โค้ดมี เจ๋ง เฟนลินินแล้วก็จะมีเป็นพวกแบบเฟนแบ็กมูสกินมีEuropean military อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋อ ก็จะมากมาย แต่ว่า อืม ความพิเศษของครั้งนี้คือผมคัดสภาพเป็นแบบพวก dead stock ซะส่วนใหญ่อะ โอ้ แบบไม่เคยใช้งาน เจ๋ง ดังนั้น ครั แล้ บ วเนี่ยคอนดิชันจะแบบจะใหม่กิฟเลยครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้ครับ ที่เป็นไฮไลท์ก็อันนี้ก็จะเป็นอิตาเลียน military renin ครับ อันนี้จาก World War II ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเหมือนกันครับ Italian Military แต่อันนี้เป็น World War I Dead Stock ก็อายุร่วม100 ปีไม่เคยผ่านการใช้งานเลยฮะ ราคาน่ารักครับ ราคาน่ารัก นี่ตัวนี้ผมชอบมากเลย ขอบคุณ สวย แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเป็นไรเดอร์ อืม Dispatch Rider อันนี้ก็เป็น Dead Stock ตั้งแต่1950 นะฮะ ครับ ครับ อันนี้ก็จะนำไปที่งานเหมือนกัน ฟีลลิ่งดีเนี่ยผมว่าไม่หนักนะ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้หนักมากใส่ได้เลยสำหรับคนที่หาโค้ดนะ หรือว่าแบบถ้าจะไปซื้อพวกเนี่ย dispatch ที่มันทำใหม่ หรือว่าพวก trench coat อย่างเงี้ยผมว่ามาเอาพวกนี้ไปนี่สบายเลย ครับ อันนี้อยากให้ลองครับ อยากให้ลอง ได้ครับ คือความรู้สึกจะต่างกันนิดนึงฮะระหว่างตัวผ้าที่เป็นลินิน โอเค กับตัวผ้าที่เป็นผ้าหนา ได้ครับ โอ้นี่เบามากนี่เบามากนี่เท่เลย ด้วยความที่มันเป็นโอเวอร์โค้ทมันก็จะมีกระเป๋าที่สามารถล้วงเข้าไปถึงกระเป๋ากางเกงด้านในได้ อืมครับครับ เท่เลยเนี่ยใส่ทับอีกที Memory Brands Pop Up ที่ The Decorum เนี่ยนะครับผมก็จะจัดขึ้นในวันที่ 17-18 พฤศจิกายนนี้นะครับผมคิดว่าก็อยากจะชวนทุกคนนะครับผมที่ทั้งที่เป็นแฟนเสื้อผ้าคลาสสิกแล้วก็คนที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยผมว่าลองแวะมาที่ร้านเราได้ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวคงมีจัดปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอะไรกับน้องเต๋าด้วยแหละ ครับ นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็จะได้มาคุยในเรื่องลึกๆต่อกับน้องเต๋าอีกทีนึง ครับ นะครับผม น่าสนุกนะครับ ครับผม สินค้าน่าสนใจมากมายก็จะถูกไปจัดแสดง แล้วก็ไปวางจำหน่ายที่ อืม ที่งานนะวันที่ 17 18 19 ครับผม ครับตัวผมเองก็จะไปด้วยเหมือนกัน ครับ ก็ ผม ได้พูดคุยกันมากมาย ถ้าใครแบบสนใจหรือชื่นชอบ หรือว่า อืม มีคำถามต่างๆ เกี่ยวกับเสื้อผ้าสไตล์ประมาณนี้อะไรเงี้ยก็ ครับ สามารถ ผม เข้าไปพูดคุยกันที่งานได้ครับ lastly เดี๋ยวผมคิดว่าก่อนปิดนี่อยากจะให้แต่งตัวแนะนำแบบพี่มายผมเนี่ยเขาสมมติเขาเป็นพวกเวสเทิร์นพวกอเมริกันมากกว่า ผมว่าอยากจะ transform ให้เขาเป็นแบบ ได้ครับ เป็นหนุ่มยุโรปบ้างอะไรเงี้ยครับผมหนุ่มเฟรนช์บ้างเนี่ยลองช่วยสไตลิ่งบักไม้ให้ผมดูหน่อยนะครับผม ได้ครับได้ครับ ผม ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมได้ครับ ก็จริงๆ เสื้อตัวในเป็นKMA นะครับ Korea Military Academy ครับคาโมเกียวยอนบกครับ ก็เป็นลายคาโมที่ทหารของเกาหลีใส่ฝึกซ้อมประมาณนี้ฮะซึ่งปัจจุบันมันก็กลายเป็นแฟชั่นไปแล้วฮะพอแมทลุคกับกางเกงสีขาวมันก็ทำให้ลายมันดูซอฟต์ลง แต่พอทับด้วยเลเยอร์อีกเลเยอร์หนึ่งที่เป็นแจ็คเก็ตรับเบอร์ของฝรั่งเศสตอนช่วง 60 เนี่ยมันก็ทำให้ลุคมีคาแรคเตอร์ที่จัดจ้านนะ อย่างที่ทุกคนเห็น ก็ใส่ไปทำอะไรครับ จริงๆ มันคือเรนโค้ทครับ อ๋อ ครับมันคือเรนโค้ทที่ใส่กันฝน แล้วก็มีดีเทลแบบคอที่เป็นลูกฟูกด้วยฮะซึ่งตัวแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้ก็จะถูกนำไปขายที่งานนะฮะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคนะครับเป็นยูโรเปียนนะครับ เป็นโอยูโรเปียนปาจามาสครับ ก็เป็นลายทางที่แบบพอเอามาแมทลุคเป็นโอเวอร์เชิ้ตใส่คลุมเนี่ย ผมว่ามันก็เพิ่มความสนุกในการแต่งตัวได้มากขึ้นนะ และด้วยความที่มันเป็นชายโตรงบ็อกเชิ้ตเนี่ย มันทำให้เวลาเราใส่คลุมทับนอกเนี่ย มันทำให้ดูไม่ลุ่มล่าม เป็นไงครับ ชอบไหมครับ ชอบเลยครับ สำหรับผมมันเหมือนการประกอบจิ๊กซอว์มากกว่าฮะที่แบบเป็นเฟรมที่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ย คือผมค่อยๆได้ตัวจิ๊กซอว์แต่ละตัวค่อยๆประกอบจนเห็นภาพ แต่ว่าภาพนี้มันจะไม่มีทางประกอบเสร็จ เพราะว่าผมจะต้องเรียนรู้ตลอด เวลาเราค้นเจออะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็ต้องไปศึกษาว่าจริงๆมันคืออะไรนะแล้วก็ค่อยๆประกอบภาพ แล้วพอเรามองจากภาพใหญ่เราก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นผ้าสมมติว่าเราศึกษาเรื่องผ้า เราก็จะรู้ว่าผ้าลินินเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ประกอบกับตัวกระดุมที่แบบถ้าเป็นกระดุมที่เป็นลักษณะเป็นกระดุมไม้ มันถูกผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่ พอภาพแต่ละอันมันประกอบเข้ารวมกันมันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นองค์ความรู้ที่เรามี แต่ว่ายังไงก็ผมก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆครับ